ด้วย DIY คอลเลคชั่นนะครับวันนี้เราก็มีงานด่วนมาอีกแล้วตามเคยครับอะไรก็ด่วนกันไปหมดก็มีรถเข็นของคนแก่นะครับหรือคนพิการนะครับก็เขาจะให้เราซ่อมให้หน่อยก็เพื่อจะเอาไปบริจาคเป็นของคุณย่าระเบียบนั่นเองก็จะพรุ่งนี้ทำบุญ100 วันพอดีครับก็คุณป้าก็เลยเอาของเก่าที่เป็นของคุณย่าให้ปรับปรุงหน่อยแล้วก็จะเอาไปบริจาคนะครับเพื่อเป็นทำบุญนะครับที่ส่งกุศลให้คุณย่าระเบียบสนนามเดี๋ยวเราก็ดำเนินการเลยครับการวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับก็มีบริเวณเท้าแขนนะครับที่หายไป1 ข้างนะครับอันนี้เราก็ไปล้างทำความสะอาดมาแล้วเอาน้ำแรงฉีดนะครับแล้วก็ลูกล้อมีอาการเขย่านะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเราก็คงจะเปิดฝาแล้วก็อัดจระบีแล้วขันน็อตให้แน่นนะครับส่วนอื่นก็มีลูกล้อสึกนะครับลูกล้อนี้ไม่แน่ใจจะซ่อมอย่างไงนะครับเดี๋ยวลองดูแล้วกันครับว่าเราใช้อุปกรณ์อะไรทดแทนเขาได้มั่งอื่นก็มีสกปรกนะครับก็อาจจะเติมกระเป๋าเติมถุงให้กลับมาใช้งานแล้วมีเก็บของได้ด้านหลังครับจุดอื่นถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวเราจัดไว้ในคลิปนะครับถ้าไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับใช้ไม้อัดนะครับไม้อัด10 มิลนะครับในการทำโครงครับวัดเพื่อยึดน็อตนะครับแล้วก็กะให้พอดีนะครับเราจะไว้ตำแหน่งนี้นะต่อไปก็วัดแล้วก็ตัดฟองน้ำไว้นะครับ
ก็เสร็จแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ